ลโหลสวัสดีค่ะมาอีกแล้ววันนี้ว่าตะกี้นี้โซเชียลขนมไปอันนี้ก็เลยมาโซเชียลร้านนี้หนึ่งรอบเพราะว่าโซดาเคยโซเชียลร้านนี้ไปแล้วค่ะแต่ว่าพอดีว่าคลิปที่แล้วอ่ะไอ้คลิปครั้งก่อนอ่ะคลิปมันตัดไปก่อนก็เลยไม่สุดวันนี้มาอีกหนึ่งรอบเลยโอเคมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างกับร้านเซริลนะที่นี่อยู่ที่สารแดงนะคะสารแดงซอย1ข้างๆโรงแรมสิริสาทรมาอันนี้เป็นปลาดิบรวมนะคะอันนี้เป็นเซตเล็กราคาไม่แพงราคาถูกที่สุดของที่ร้านแล้วก็อันนี้เป็นข้าวหน้าโอโทโร่และอันนี้ก็จะเป็นข้าวปั้นต่างๆเราเลือกมาก็จะมีอันนี้เป็นเซตค่ะเขาขายเป็นเซตใน1เซตก็จะมีนี่ข้าวหน้าฟูกราข้าวหน้ามัสซุสกะข้าวหน้าหอยเม่นข้าวหน้าโอโทโร่แล้วก็ข้าวหน้าอันนี้ปลาโอหรือปลาอะไรจำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยมาชิมข้าวก่อนข้าวใส่ซอสนิดนึงข้าวหน้าโอโทโร่ข้าวหน้าโอโทโร่เนื้อหวานหอมอร่อยมากแต่ต้องใส่ซอสนะสำหรับข้าวไข่ซอสโอเคต่อมาปลาดิบขอวาซาบิหน่อยครั้งที่แล้วกินแซลมอนมาคราวนี้ขอเป็นปลาโอแล้วกันชิ้นใหญ่มากมากเนื้อแบบหึมมากโซดาจะชอบจิ้มแล้วก็มีซีอิ๊วหวานด้วยซีอิ๊วหวานคือแบบว่าเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นมากที่อื่นนะคะถ้าไปทานอ่ะพวกปลาดิบเลยนะปลาโอจะไม่ค่อยอร่อยแต่ที่เนี้ยเนื้อคุณภาพจะดีหน่อยเอามาลองชิมซาบะกันขอชิ้นนี้แล้วกันปลาซาบะเนื้อดีคือที่เนี่ยร้านเนี่ยเขาชอบแบบคุณภาพเนื้อเขาจะดีมากๆเลยเนื้อปลาเนื้ออะไรก็ตามราคาค่อนข้างแพงหน่อยแต่ว่าคุณภาพดีอย่างปลาสลัดที่อื่นนะที่แบบที่ไม่ใช่ร้านดังอ่ะจะเนื้อค่อนข้างขาวแต่ที่เนี่ยไม่ค่อยโอเคต่อมาเรามาชิมกับเริ่มต้นด้วยของโปรดของสลาเลยแต่วันนี้ขอหั่นครึ่งนะคะเพราะว่ามันจะใหญ่เกินไปข้าวปั้นหน้าโฟกราของโปรดมากๆขอชิ้นใหญ่เลยนี่ชุ่มฉ่ำมากแบบเลิศอ่ะเขาบอกว่าเข้าไปนะแล้วแบบโฟกานะลายในปากแล้วแบบตัวซอสที่เขาราดอ่ะแบบเข้มข้นมากๆอร่อยมากๆเลิศเลยที่สุดต่อมาขอชิมเป็นข้าวหน้าโอโทโร่แล้วกันนะขอแบ่งครึ่งนิดนึงเพราะว่ามันจะใหญ่ข้าวหน้าโอโทโร่โอโทโร่คือแบบปลาที่อร่อยมากๆเป็นเนื้อแบบละลายในปากสุดๆนี่เดี๋ยวมันจะหกเราขอใส่ซอสนิดนึงใส่วาซาบิใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึงแล้วก็เข้าปากข้าวเหนียวโอ้โหเนื้อหวานมากแล้วแบบละลายสุดอร่อยส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อของแฟนโซดาสลัมไม่ทานเนื้ออันนี้เป็นไข่หอยเม่นเดี๋ยวจิ้มไข่หอยเม่นแล้วกันนิดนึงไข่หอยเม่นก็จะเป็นมีกลิ่นอย่างนึงของเขาซึ่งแบบอร่อยค่ะโอเคเดี๋ยวสลัมมารีวิวแค่นี้ก่อนเพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วแล้วคลิปมันตัดวันนี้มาจัดให้ครบเซตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ไปก่อนไปหม่ำต่อกันนะจ๊ะบ๊ายบายใครมีโอกาสผ่านมาอย่าลืมมานะร้านเซริลอร่อยมากๆเลย